มาไกลนะครับเพื่อที่ท่านเหล่านั้นจะได้รับข้อมูลกลับไปอย่างเต็มที่นะครับเราจึงต้องมีกติกานะครับร่วมกัน3ข้อนะครับข้อที่1นะครับวันนี้ทุกท่านมีโทรศัพท์มือถือทุกคนครับมีนะครับน้องนะครับช่วยเปลี่ยนจากระบบเสียงเป็นระบบหนาวได้ไหมครับระบบสั่นระบบสั่นได้ไหมครับได้ข้อที่2ครับในระหว่างที่วิทยากรกำลังให้ข้อมูลให้ความรู้ครับอยากคุยกันได้ไหมครับได้ข้อที่3ครับในช่วงระหว่างที่วิทยากรนะครับกำลังให้ข้อมูลอย่าลุกเดินไปไหนที่ไม่จำเป็นได้ไหมครับได้ถ้าได้วันนี้ครับท่านวิทยากรท่านนี้ครับสุดยอดมากนะครับประวัติของท่านครับวันนี้นะครับท่านเป็นหนึ่งในผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ 2sllim นะครับที่อยู่ในโซนของยุโรปนะครับวันนี้เราไม่ได้เชิญวิทยากรที่มาจากเมืองไทยที่เชี่ยวชาญเรื่องผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักมาอย่างเดียวแต่วันนี้เราเชิญนะครับผู้ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้บุคคลท่านนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีความรู้เรื่องลดน้ำหนักเป็นอย่างดีและ 2sllim เป็นอย่างดีนะครับวันนี้นะครับเราจึงนะครับได้รับเกียรติจากท่านนะครับสำหรับประวัติของท่านครับท่านจบการศึกษานะครับมาจากBA นะครับ from Brand College New York นะครับ College New York นะครับแล้วก็ MBA นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษต้องขออภัยนิดนึงนะครับMBA University of Southern California นะครับสำหรับการศึกษาของท่านนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับท่านดำรงตำแหน่งนะครับก็คือเป็น Vice President Inter Health USA Company International Sales นะครับที่ประเทศอเมริกานะครับแล้ววันนี้นะครับท่านให้เกียรติกับทางผู้นำที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับเพื่อที่ทำให้วันนี้ข้อมูลทุกคนได้รับอย่างเต็มที่นะครับทุกท่านพร้อมไหมครับพร้อมท่านวิทยากรของเราก็พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือครับต้อนรับมิสเตอร์เจมาร์ตินและล่ามผู้แปลครับสำหรับล่ามผู้แปลนะครับคือคุณวุฒินะครับทำสเวตเลขนะครับสำหรับเป็นผู้แปลนะครับไม่ต้องแปลนะครับ Do I need this? I don't think so เขาบอกเขาเสียงเขาดังเขาจะไม่ใช่ไมโครโฟนOh, they'll be able to hear me. Yeah, they'll hear me. I guarantee. Can you hear me in the back? ข้างหลังได้ยินเสียงไหมฮะชัดไหม Okay, I'll use it. Okay, perfect. All right. How is everyone doing tonight? เป็นยังไงครับวันนี้ทุกคนมีความสุขดีไหม Okay. Tonight I'm going to talk about 2sllim. And what I'm going to do is not only talk about 2sllim, but I'm going to talk about how to lose weight or to teach other people how to lose weight. วันนี้นะฮะเขาจะไม่ได้คุณเจมาร์ตินจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์อย่างเดียวจะพูดให้รู้ว่าทำยังไงถึงจะลดน้ำหนักได้แล้วก็ทำยังไงที่จะไปบอกคนอื่นให้ลดน้ำหนัก Okay. I really liked that last video, and it has some good things that you can learn from there. You can either lose weight the easy way, or you can lose weight the hard way. เขาบอกจากสไลด์ที่ดูเมื่อตอนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าดีมากเป็นประโยชน์มากแต่ว่าเขาจะบอกวิธีการว่ามันจะ loss weight เนี่ยอย่างลดน้ำหนักเนี่ยอย่างง่ายหรือจะเอาอย่างยากมันมีข้อมูล And what 2sllim does, it helps people lose weight the easy way. อันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราฮะ 2sllim ก็จะเข้ามาทำให้การลดน้ำหนักเป็นไปอย่างง่ายมากกว่าการที่คุณจะต้องไป
ปิดตู้เย็นยกน้ำหนักอะไรแบบพวกนั้นนะฮะ So, a couple of basic things about losing weight. You only need to do really two things. การลดน้ำหนักนะฮะมันมีวิธีการเบสิกอยู่สองอย่างนะครับเดี๋ยวคุณเจนมาตินจะบอกว่ามันมีอะไรบ้าง Reduce your calories ลดแคลอรี่นะฮะ and do a little bit of exercise, like walking. ออกกำลังกายครับอย่างตัวอย่างง่ายๆก็คือการเดิน But for some people, for some reason, the lowering calorie part is very, very hard. สำหรับบางคนนะฮะคือการลดแคลอรี่เนี่ยรู้สึกว่าจะทำได้ยากมาก The first thing you have to know is how many calories are in the foods that you eat. หลักการโภชนาการนะฮะคุณต้องรู้ว่าอาหารที่คุณทานเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันมีกี่แคลอรี่ Does anyone know how many calories are in a can of Coca-Cola? กระป๋องเนี่ยนะฮะมันมีอยู่กี่แคลอรี่เดาสิ Any guesses? What? 1,005. No. ไม่ใช่ฮะไก่ That would be really ไกลเกินไป bad. In the back. How much? 140? I think you drink too much Coke. สงสัยว่าจะกินโค้กเนี่ยบ่อยมากเป็นประจำเพราะว่า Because the number is 140. เพราะว่ามันถูก No, see, you should not have clapped. That is really bad. จริงแล้วไม่ดีกินน้ำอัดลมนี่ไม่ค่อยดีครับ How many calories are in water? น้ำเปล่าแคลอรี่เท่าไหร่ 0, correct. What's better, Coke or water? มันก็วอเตอร์ต้องดีกว่าแน่นอนนะฮะซีโร่แคลอรี่ Okay, but for some reason, people want to drink Coke instead of water. คนส่วนใหญ่ก็ยังชอบดื่มโค้กมากกว่าน้ำเปล่านะครับ And so what we've done is we've designed a product, 2sllim, that people can take, not change their diet all that much, and still lose weight. ก็ในทูสลิมผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะทางบริษัทคิดค้นมาเนี่ยก็ทำให้แบบว่ารสชาติดีแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยในเวลาเดียวกัน แล้วก็โอเคคือไม่ต้องออกกำลังกายมาก Alright, so next slide, Mr. Conductor. ขอภาพต่อไปครับ เขาบอกขอภาพต่อฮะ Oh, clicker. Oh, I clicker. Sorry. Okay, one of the key ingredients in 2sllim is Super Citramax. โอเคนะฮะหัวใจหลักของผลิตภัณฑ์นะทูสลิมของเราเนี่ยก็คือตัวนี้นะฮะซูเปอร์ซิตรีแม็กซ์นะครับ And the logo is right here on the front of the pack. แล้วก็โลโก้นะฮะอยู่ด้านหลัง Okay, it is all natural. อยากเป็นธรรมชาตินะครับ It's been approved in the United States to go into dietary supplements, and also it can go into any type of food. อันนี้นะฮะได้รับการ approve นะฮะว่าอยู่ในเอาไปเป็นส่วนผสมของระบบการลดน้ำหนักในผลิตภัณฑ์หลายตัวและได้รับการยอมรับจากสถาบันที่อเมริกา And my company
what we do is we do clinical trials the same way a pharmaceutical company conducts clinical trials to prove that this product works. คุณเจมาร์ตินเนี่ยนะฮะเขาใช้ที่ทำงานออฟฟิศเขาเนี่ยวิจัยนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แบบเดียวกับที่ฟาร์มาซีที่มืออาชีพที่เขาทำการเทสเพื่อจะให้โชว์ได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีคุณภาพดีเยี่ยมเหมือนกับที่ฟาร์มาซีทั่วไป And what this product does, it suppresses the appetite. It takes you from eating too many calories to eating fewer calories. ตัวนี้นะฮะมันช่วยให้เราไม่อยากอาหารลดจำนวนปริมาณที่ทานอาหารลดลงเพื่อจะให้คอเลสเตอรอลลดลง So suppress appetite means that you will not be hungry between your meals. แล้วก็ทำให้ช่วยไม่หิวอาหารระหว่างมิลคือเช้ากลางวันเย็นเนี่ยก็จะไม่มีจุกจิกระหว่างทางเพื่อให้การอยากกินอาหารเนี่ยลดลง So it reduces the calories in the food you eat by 25%, and it also burns the fat in your body. ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะสามารถลดคอเลสเตอรอลลงได้ถึง 25% แล้วก็มีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเผาผลาญไขมันนะครับก็ให้ช่วยลดลงในส่วนตรงนั้นด้วย There are 3 other ingredients in this product. มีผลิตภัณฑ์ส่วนผสมนะในสินค้าตัวนี้นะครับ And basically what these ingredients do is they also help you look better for your skin and your overall health while you are dieting. ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีอย่างนะฮะลดน้ำหนักยังไม่พอยังช่วยให้ผิวพรรณดีนะครับสกินผิวพรรณดีแล้วสุขภาพดีด้วยในเวลาเดียวกันนะครับนอกจากลดน้ำหนักแล้ว So I'm going to go over a couple of very key points. I'm not going to read all the words on all these slides, so really focus up on the very top words. คุณเจมาร์ตินบอกว่าเนี่ยเขาจะไม่อ่านทั้งหมดนี่นะฮะแต่ว่าจะพอยเอาไอ้ส่วนที่สำคัญมันจริงๆออกมา 2-3 ข้อนะครับ So number one, it is safe, very, very safe, natural, and is non-habit forming, which means it's not like smoking, where you smoke and then you can't stop smoking. You know, you get a habit. อันนี้นะฮะเขาบอกว่าข้อสำคัญข้อแรกเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ 100% นะฮะธรรมชาตินะครับแล้วอีกอันหนึ่งข้อที่2ก็ non habit forming คือทานแล้วสามารถหยุดได้เลิกทานจะไม่ต้องทานต่อเนื่องไม่เป็นทำให้เป็นนิสัยว่าเหมือนคนกินยานอนหลับถ้าไม่กินก็จะนอนไม่หลับอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือคุณเลิกมาก็เลิกได้ไม่เป็นสารเสพติด Also very important, it's stimulant free. It does not give you the jitters. Okay, it's not like drinking 4 cups of coffee. No. เขาบอกอันนี้นะฮะมันช่วยให้ไม่มวนท้องแล้วก็ไม่ให้แบบนอนหลับไม่ได้กระสับกระส่ายอะไรต่างๆนานาไซด์เอฟเฟกต์ไม่มี Many diet products on the market today are loaded with caffeine. Some have the caffeine of about 4 cups of coffee, American coffee, เขาบอกว่า in 1 tablet. เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะตอนนี้1 แท็บเล็ตเนี่ยนะฮะมีคาเฟอีนเท่ากับกาแฟ4 แก้วอยู่ในส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆไม่ใช่ของเราดังนั้นมันก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอันนี้ก็มีผลซึ่งในผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเขาก็ใช้วิธีการแบบใช้คาเฟอีนเยอะมาก So, but this product has no caffeine. ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีคาเฟอีน Number two, it's clinically proven. We have conducted clinical studies, this doesn't work, that are published in journals that doctors read. อันนี้นะฮะข้อที่2นะฮะอันนี้เป็นการทดสอบนะฮะทางคลินิกนะฮะผลิตภัณฑ์เนี้ยแล้วก็ได้รับการ approve แล้วก็เอามาลงในหนังสือแมกกาซีนนั้นเล่มนี้
ที่ขายให้ด็อกเตอร์ในประเทศอเมริกานะครับอันนี้ว่าดีมาก Number 3, no special diet and no special exercise. โอเคข้อที่3นะฮะไม่มีความจำเป็นคือไม่มีอะไรที่พิเศษในการลดน้ำหนักแล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายเป็นประจำด้วยไม่มีเลยทั้งการลดแบบลดอาหารแล้วก็ออกกำลังกายซึ่งต้องทำเป็นประจำเพื่อลดน้ำหนักไม่จำเป็นของเราผลิตภัณฑ์ของเราคุณไม่ต้องทำสองสิ่งนั้น Many diet products will come with a menu of foods that you must eat. Like for breakfast, you can have 1 apple. เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ในเรื่องการลดน้ำหนักละเอียดของยี่ห้ออื่นเนี่ยนะฮะเขาจะมีสเปซิฟิกเลยว่ามื้อเช้ากินอะไรมื้อกลางวันกินอะไรมื้อเย็นกินอะไรส่วนใหญ่จะแนะนำว่าทานแอปเปิ้ล1 ลูกตอนเช้าได้อย่างเดียว And for lunch, one banana. กลางวันกล้วยหนึ่งชิ้นไม่ใช่1 หวีนะ And if you're lucky, you can have a small salad for dinner. ถ้าโชคดีนะฮะสามารถทานสลัดได้ตอนมื้อเย็นได้อีกมื้อหนึ่งแล้วก็จะสามารถจะลดน้ำหนักได้แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้ But not with this product. It is important that you try to reduce the calories that you eat. It's always better to, when you're dieting, if you want to lose weight, you need to reduce the calories. But there is no special plan that goes with this product. There's no special plan. But we do recommend that people reduce their calories. So you need to stop drinking Coke and go to water. Okay, that's always better. So you reduce calories. So you still need to do that. And there's no special exercise program. You don't need to go to a gym or anything like that. You just need to do a little bit of walking. เขาบอกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยนะฮะก็คือการลดแคลอรี่นะฮะลงมันก็จะเป็นการลดน้ำหนักตอนนี้คนที่ชอบดื่มโค้กเป็นประจำเนี่ยมัน140เนี่ยอันนี้มันคงมีปัญหาขอให้เปลี่ยนเป็นทานน้ำมากกว่าจะมีประโยชน์มากกว่าและผลิตภัณฑ์ของเราอย่างที่เรียนทราบไปตอนต้นก็คือไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องไปทำอะไรมากมายแค่เดินนิดๆหน่อยๆเขาบอกพอแล้ว So if you reduce your calories down a bit and you go for a walk every day, believe it or not, you will, without taking 2sllim, if you go down to 2,000 calories per day and go for a little walk, you will lose weight. เขาบอกว่าอันนี้นะฮะถ้าคุณลด2,000 แคลอรี่ที่คุณทานอาหารเป็นประจำเนี่ยโดยที่ว่าออกกำลังกายเล็กน้อยนะฮะอันนี้ไม่ได้พูดถึง 2sllim ยังไม่ได้ทานเลยนะฮะสามารถจะลดลงได้เหมือนกันแต่ก็ได้น้อยแต่ตาส่วนที่น้อย So this chart is in pounds, USA pounds, not kilos. But if you reduce your calories and go for a little walk, the right things, you will lose about 1 kilo in 8 weeks. 8 weeks, 1 kilo. จากตารางนี้นะฮะอันนี้ของเขาหน่วยที่อเมริกาเขาใช้เป็นปาวนะฮะของเราเป็นกิโลนะครับใน8 อาทิตย์ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถจะลดน้ำหนักได้ถึง1 กิโล But no one wants to lose just 1 kilo in 8 weeks. ก็ไม่มีใครคงอยากจะลดแค่8 กิโลใน1 อาทิตย์ And so with 2sllim, but with 2sllim, you will lose over 5 kilos in 8 weeks. 2sllim, 5 kilos. No 2sllim, 1 kilo, 8 weeks. นี่ตาภาพนี้เปรียบเทียบนะฮะถ้าทางซ้ายมือเนี่ยไม่ได้ใช้ 2sllim นะฮะภายใน8 อาทิตย์เนี่ย1 กิโลแต่ของเราทางด้านขวาเนี่ยใช้ของผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยก็8 อาทิตย์5 กิโล So, real quick story, a little testimonial. บอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีเขาเรียกว่าคนที่มา
ทานแล้วเรามาเล่าให้ฟังประสบการณ์ I lost 10 kilos, not pounds, kilos in 6 months. คุณเจมาตินนะฮะ10 กิโลนะ in 6 มันเยอะนะ Yep. By taking this product. ทานผลิตภัณฑ์ 2sllim เนี่ยเขาเองเลยเขาทานแล้วลดน้ำหนัก Also, there is a measurement called body mass index, and it really is a measurement of how the weight falls on your body. อันนี้นะฮะ BMI นะฮะ Body Mass Index อันนี้มันเป็นตัวชี้วัดเรียกว่ามวลน้ำหนักในร่างกายของคน And with Citramax, it improves your body mass index. It improves. แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะฮะช่วยซูเปอร์ซิตรแมกเนี่ยอันนี้ช่วยทำให้มวลสารมวลเนื้อกล้ามเนื้ออะไรเนี่ย Body Mass อันนี้นะฮะดีขึ้นเปรียบเทียบกับทางขวามือซึ่งไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา Number four increases serotonin. What is serotonin? โอเคข้อที่4อันที่สำคัญนะฮะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับโดยการปล่อยสารรีลีสออกมาเนี่ยเซโรโทนินสารตัวนี้จะมีประโยชน์มากคืออะไรเดี๋ยวจะบอกต่อ All of us have serotonin in our body. คนนะฮะมีเซโรโทนินอยู่แล้วอยู่ตัวเอง It's a chemical that makes us feel happy or sad. เป็นสารที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกมีความสุขหรือก็มีความทุกข์ทุกคนมีอยู่แล้วเป็นตัวเคมีคอลในร่างกาย People who are sad are low in serotonin. คนที่มีความเศร้านะฮะเซโรโทนินเนี่ยก็จะน้อย And people who are sad, you know what they do? They eat a lot more than they should. Like a can of Coke. คนที่มีความเศร้าเนี่ยส่วนใหญ่จะทำอะไรฮะทานครับแล้วทานเยอะมากจากในสิ่งที่ร่างกายจะเป็นมันก็เลยเกิดความอ้วนเอง She's a good sport, by the way. She's a good sport. คนข้างหลังบอกว่า participate ได้ดีมากขอบคุณ I like you there. Okay, so Super Citramax, what it does is it increases the serotonin. And so you feel happy. And by feeling happy, you eat less. Shopping mall. ก็บอกว่า You can either go to the shopping mall or Super Citramax, one of the two. ก็บอกว่าถ้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะฮะไอ้ซูเปอร์ซิตริกแมกเนี่ยอันเนี้ยช่วยให้เพิ่มเซโรโทนินให้มากก็ทำให้เรามีความรู้สึกมีความสุขเมื่อมากก็ยิ่งมีความสุขและมีความสุขก็คือคุณก็ไม่ค่อยอยากจะทานอาหารสักเท่าไหร่ผมก็เลยเราก็เล่นงั้นก็ไปช้อปปิ้งมีความสุขมาก So, here, Super Citramax raises your serotonin more than nothing, doing nothing. And it also reduces the calories that you eat. In this case, by 15%. จากภาพนี้นะฮะ2ภาพที่ข้างซ้ายมือเนี่ยอันนี้ก็คือ this one without ฮะอันนี้ถ้าไม่มีเซโรโทนินนะฮะก็จะได้แค่ตรงนี้อันนี้ increase สามารถผลิตภัณฑ์เราเนี่ย increase เซโรโทนินได้ถึง 40-50% นะครับในส่วนทางนั้นนะฮะอันนั้นคือการควบคุมในการอยากอาหารเนี่ย appetite control ของเราเนี่ยสามารถลงได้ถึงซูเปอร์ของเราเนี่ย 15% นะครับอันนี้ช่วยให้เราลดการอยากอาหารลงได้ถึง 15 And the way this is figured out, the way they determine
your appetite control, they feed you and they know how much food they put on the plate. And then they let you eat. And then you stop when you're full. And then they measure the food that's left over. อันนี้วิธีการเกี่ยวกับเรื่อง appetite control เนี่ยนะฮะเขาก็จะให้เขาเรียกว่าเอาผู้ทดลองก็คือให้ทานกับค่าอาหารให้คุณทานไปเรื่อยๆเมื่อคุณอิ่มเรียบร้อยเขาก็จะเอาตรงนี้มาคำนวณแล้วก็คำนวณส่วนที่เหลือด้วยในสัดส่วนนะครับก็จะเอามาเป็นเรียกผลวิจัย And so this average grams of food remaining on the plate. So if you do nothing and you exercise, take your calories down, like I said, you do lose weight. You also control your appetite a little bit. But Super Citramax, you don't eat about 350 calories. นี่คือความแตกต่างเลยนะฮะสองตัวนี้นะฮะอันนี้ไม่มีนะฮะไม่มีตัวของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยก็จะช่วยให้คุณอยากอาหารลดลงไปแค่นี้เองแต่พอทานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยความอยากอาหารที่ลดลงเนี่ยถึง348นี่ต่างกันมากก็ทำให้คุณไม่ทานอาหารบ่อยแล้วก็มีผล Super Citramax also burns the fat in your body. It excretes fat metabolites by 32 to 7%, which burns fat. ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะอันนี้ช่วยอย่างมากในเรื่องการควบคุมเรื่องความอ้วนนะฮะ loss fat เนี่ยนะฮะได้ถึงตั้งแต่32ถึง 100%อันนี้เป็นส่วนดีของผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะนอกจากลดแคลอรี่แล้วก็ยังลดแฟตด้วย So this slide actually shows fat burning. These are the fat that's in your body. And you'll see some big ones here. Okay? And what Super Citramax does is it burns the fat. And if you look in this slide, so you can see that like this one here, it becomes like this. And this one here becomes like this. It actually burns the fat. It breaks up the fat that's in your body. อันนี้นะฮะภาพนี้นะฮะสองภาพเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยก็จะมีตัวแฟตของเราเนี่ยนะที่อยู่ในร่างกายเนี่ยก็เป็นรูปกลมๆเนี่ยนะฮะตามลูกศรชี้เนี่ยอันนี้คือแฟตที่อยู่ในร่างกายแต่พอทานผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะสลายนะฮะให้น้อยลงจากกลมๆนั้นก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นการแฟตเบิร์นิ่งระบบเผาผลาญ And so that fat is not already in your body. It's in your tissue, but hasn't really gone in. So what it does is it burns the fat in the fat tissue by more than 50% before it really becomes fat in your body. อันนี้มันคือจากทานอาหารเข้าไปนะฮะถ้าผมคือไม่ได้เก่งเรื่องวิชาการแต่จากที่แปลง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัวแฟตนี่ไม่ใช่ตัวที่ทานเข้าไปมาแต่เป็นตัวที่มีอยู่เก่าสะสมอยู่เลยครับพอถึงเวลาก็ร่างกายก็จะดึงแฟตมวลนี้เข้าไปในระบบของร่างกายซึ่งตรงนี้ทางผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะช่วยเรื่องในการเบอร์นิ่งในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ One of the keys, remember I said it's very important that you reduce your calories, right? You reduce your calories. And 2sllim helps you to reduce those calories. เขาบอกสำคัญเลยนะฮะการลดน้ำหนักการลดความอ้วนเนี่ยก็คือลดแคลอรี่ให้ได้มากที่สุดแล้ว 2sllim ตัวนี้ช่วยได้มากทำให้คุณลดแคลอรี่ลงได้เยอะมาก You take the product 1 to 2 hours before a meal. ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะคุณทานนะฮะก่อนอาหาร2 ชั่วโมงก่อนที่จะทานอาหารแต่ละมื้อคุณทานตรงนี้ก่อน1 ถึง 2 ชั่วโมง And the reason you do that
the reason you do that is that it starts to work and you start feeling full, like you don't want to eat anything. สาเหตุที่ต้องทานก่อนไงฮะคือตัวนี้มันเข้าไปทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มแล้วก่อนที่คุณจะทานข้าวคุณทานตัวนี้ก่อนสัก1 ถึง 2 ชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มคุณก็จะไม่อยากอาหารพอถึงเวลาคุณทานจริงๆคุณก็จะทานได้น้อยลงกว่าปกติก็จะช่วยในเรื่องลดของจำนวนแคลอรี่ So we studied this with a group of people. I lost it. If you take Super Citramax before you go to bed, you'll reduce your calories at breakfast time. You won't be as hungry at breakfast. อันนี้นะฮะคือถ้าทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยก่อนไปนอนนะฮะพอตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะไม่ค่อยอยากข้าวอาหารตอนเช้าสักเท่าไหร่ทานก่อนนอนนะฮะตอนตื่นเช้าจำนวนที่ต้องการตอนเช้าก็ไม่ค่อยอยากทานอาหาร And you take it about an hour or so before lunch, and you eat less lunch because you're feeling full. จากกราฟนี่นะฮะอันนี้เป็นมื้อเที่ยงถ้าคุณทานก่อน1 ชั่วโมงผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะคุณก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้คอนซูมปกติแล้วเนี่ยมันถึงขนาดนี้นี่คือแคลอรี่ที่สูงขึ้นที่จะช่วยลดได้ขนาดนี้ And then you take before dinner, and it reduces your calories at dinner as well. เหมือนกันนะฮะอาหารเย็นตอนคืนทานก่อน1 ชั่วโมงก็จะลดลงมาเช่นเดียวกันสีม่วงนะฮะอันนี้คือตัวที่ทาน Now, if you're pretty good about doing this multiple times per day, 2 or 3 times per day, every day, you will start feeling full before your meals. And because you're feeling full, what normally happens is you eat lunch. And then what happens, let's say you eat lunch at 1 o'clock. Come around 3 o'clock, you're very hungry. โอเครบกวนปิดด้วยนะ Someone's playing video games. Mr. J. Martin, please repeat for us. Oh, darn. Did you win? This is Angry Birds in Thailand. That's what we got going on here. Angry Birds. I don't know how that translates, but that's what I think is going on. Okay. Yeah, so let me repeat. So, if you eat lunch, so you take Super Citramax or Slim 2, right? Sorry, 2sllim throughout the day. And what happens is, you're not as hungry going from meal to meal. So if you eat lunch at 1 o'clock, and you normally eat dinner at 5 o'clock, around 3 o'clock, you start, normally without 2sllim, you get very hungry. เขาบอกโดยปกตินะฮะถ้าเราทานอาหารมื้อเที่ยงโดยปกติก็คือตอนเที่ยงนะฮะเราไปทานอาหารมื้อเย็นตอนประมาณ5 โมงนะฮะระหว่างทางเนี่ยประมาณบ่าย3 โมงโดยปกตินะฮะจะเริ่มหิวมากมันหิวก่อนถึงเวลาแต่ถ้าทานผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้สึกหิวเลยมันจะไปถึง5 โมงได้โดยปกตินั่นเท่ากับทำให้คุณไม่กินจุกจิกระหว่างมื้อคุณก็จะไม่อ้วน And what happens when you get really hungry? You reach for chocolate. You reach for a cake. Maybe someone, like the person in the back, reaches for the Coke. Okay? Not good. คือระหว่างมิลเนี่ยนะฮะที่ว่าบ่าย3 โมงนี่คุณหิวเลยเนี่ยคุณก็จะมากินพวกเนี้ยช็อกโกแลตบ้างเค้กบ้างน้ำโค้กบ้างเขาบอกโอ้โหนี่เพิ่มน้ำหนักอ้วนเลยแคลอรี่ขึ้นเยอะแยะ And so, but with Super Citramax and 2sllim, you have breakfast, you're full. You can wait for lunch. You have lunch, you're full. You don't need a snack. And then you have dinner. หลักๆเลยนะครับผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้มันดีอยู่ว่าไม่ให้คุณทานจุกจิกระหว่างมื้อคือมื้อเช้าคุณทานเสร็จจบแล้วไปถึงเที่ยงคุณไม่หิวเลยแล้วคุณก็อาหารทานเที่ยงพอเสร็จเที่ยงเสร็จปุ๊บคุณจะไปทานอาหารเย็นตอน5 โมงก็จะไม่หิวระหว่างทางเช่นเดียวกันฉะนั้นปริมาณที่คุณกินเทคไอตัวแคลอรี่เข้าไปก็น้อยลง
อันนี้ก็คือเป็นการลดน้ำหนักแล้วก็ไม่ทำให้คุณแบบโหยด้วยนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูแลตรงนั้น And so the snacking goes down in this clinical study. The snacking goes down by 40%. และใน3 มื้อนะฮะไอ้ของจุกจิกที่คุณทานเนี่ยลดลงไปได้ถึง 40%มันก็ช่วยคุณลดแคลอรี่จำนวนลงไปได้เยอะมากของที่ระหว่างทานใช่ไหม So I always like to go back to what I said at the beginning. Losing weight really is a function of 2 things. 1, reduce your calories. Number 2, go for a little walk. ขอย้ำอีกทีนะฮะจากที่พูดตอนต้นการลดน้ำหนักเนี่ยง่ายๆก็คือลดปริมาณแคลอรี่ลงแล้วก็เอ็กซ์ไซส์เล็กน้อยโดยการเดินแค่เดินไปนู่นเดินไปนี่ทำธุระปกติของเราอันนี้ก็จะช่วยได้ So you can even eat a pretty good breakfast, a pretty good lunch, a pretty good dinner, and the difference is with 2sllim you have no snack. You have no need for snacking. You don't need it. เขาบอกว่าเราทานตรงนี้นะฮะปกติเนี่ยมันก็จะสีเนี่ยก็ทานเต็มที่นะครับแต่ว่าพอมาเรื่องของสลิมตัวนี้ที่ทานเข้าไปตัวสลิมของเราเนี่ยคุณไม่เพิ่มสแน็คระหว่างมีลก็คือช่วงเช้าถึงเที่ยงไม่ต้องกินอะไรอีกเที่ยงถึงเย็นไม่มีอะไรอยู่อีกนี่คือหลักโดยตรงก็จะช่วยลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอน Next point, number 5. Number 5 is it is not a laxative. It has no laxative. Means you have to go to the toilet. ข้อ5นะฮะ no laxative เนี่ยนะฮะความหมายของที่คุณเจเขาบอกว่าก็คือไม่ท้องเสียไม่ต้องเข้าห้องน้ำไม่มีปัญหา about have to go to toilet very often Yes. No stomach pain, no discomfort. ไม่มีมวลท้องไม่มีท้องเสียไม่มีปัญหานะฮะ So we have been selling Super Citramax now since 2001. the year We've been selling it since 2001. เขาบอกผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะขายตั้งแต่ปี 2001 Yeah. ปี 2001 เริ่มขายตั้งแต่ครั้งแรกปี 2001 ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะฮะ And it's been sold all around the world. In fact, the companies you see here, Coca-Cola, Pepsi, Yakult, Quaker, Kellogg, have all had Super Citramax in their products. แล้วผลิตภัณฑ์ณวันนี้นะฮะขายไปทั่วโลกแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมต่างๆเหล่านี้ที่มีส่วนผสมของซิตรินักตัวลดน้ำหนักของเราเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วในทุกโปรดักต์ So you know that this is a very good, very safe, very effective ingredient that has been taken by literally billions of people around the world. สรุปแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเนี่ยประหยัดปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพเพราะว่าในแบรนด์เนมระดับโลกเหล่านี้ถ้าสินค้าไม่ดีเขาไม่เอาไปเป็นส่วนผสมแน่นอนฉะนั้นอันนี้คือปลอดภัย 100% And the ingredient is patented, which means no one can copy it. So only you will have it in 2sllim, and you will not see other people who have a similar type of product trying to copy you. อันนี้ข้อสำคัญนะฮะข้อ7เนี่ยแพทเทิร์นเนี่ยอันนี้คือจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วในท้องตลาดจะไม่มีใครสามารถเอาสูตรนี้ไปก๊อปปี้แล้วทำออกมาแข่งกับเราอันนี้เราเป็นหนึ่งเดียวเราจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว So not only does it help you lose weight, but also once you get down to the weight that you want to be at. So I lost 10 kilos, and then I wanted to keep my weight. So I still take 2sllim every day. I take 1 pack every day. เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้นะฮะนอกจากลดน้ำหนักแล้วเนี่ย
มันยังช่วยให้สุขภาพดีด้วยอย่างกรณีพีเจมาร์ตินเนี่ยก็ทานวันละแพ็คก็คือวันละ2นะฮะก็ลดน้ำหนักลงเหลือ10 กิโลเรื่องความแฟตพวกแคลอรี่แต่ว่าอีกก็อยู่คุณเชฟอันนี้มาดูภาพรวมด้วยนะครับไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก And the reason I do that is to help me maintain my weight, but also it helps to decrease your LDL and triglycerides, your LDL cholesterol, and it increases the good cholesterol, HDL, which is very important for heart health. แล้วก็ข้อที่ดีเพิ่มเข้ามานะฮะจากผลิตภัณฑ์ของเราก็มี2ตัวนี้ซึ่งสำคัญมากตัวนี้คือจะตัวลด LDL อันนี้ low cholesterol อันนี้ซึ่งไม่มีผลดีกับสุขภาพแล้วก็มาเพิ่มตัว HDL ซึ่งอันนี้ดีต่อสุขภาพของเราอันนี้นอกจากทำในส่วนตรงนั้นแล้วเมื่อ2ตัวนี้ดีปรับตามนี้ทำให้หัวใจคุณแข็งแรงนะครับ And this is just some of the data that shows cholesterol, triglycerides, LDL going down, HDL going up. อันนี้ก็เป็นแผ่นชาร์ตนะฮะที่โชว์เขาเรียกว่าผลเทสเกี่ยวกับเรื่องคอเลสเตอรอลเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วไม่ใช้อันนั้นไตรกลีเซอไรด์นะครับอันนี้ก็คือ LDL เพิ่มลดตรงนู้นHDL ก็ออกมาในสตั๊ดดี้เนี่ยออกมาดีทุกอย่างเคลียร์ So summary here of Super Citramax. Again, this is in pounds, but it's 1.5 kilos. It's about 5 kilos here. It burns fat quite a bit, reduces your appetite, increases serotonin so you feel happy. It helps reduce your total cholesterol. So all very, very good things. จากชาร์ตอันนี้นะฮะเป็นชาร์ตซัมมารีภาพรวมนะฮะของผลิตภัณฑ์เราที่เราทานเข้าไปนี่มีผลต่อร่างกายเราอย่างไรบ้างก็คืออันแรกก็คือการลดน้ำหนักนะฮะจาก 3.3 ต่อ 10นะฮะอันนี้ปกติอันนั้นทานซูเปอร์ซีเครตแม็กของเรานะฮะก็ประมาณ5 กิโล 10.8 แล้วก็ลดเบิร์นตรงนี้ก็แฟตนะฮะแล้วต่อมาก็แอปเปอร์ไทเซอร์ก็ลดลงจาก2เราก็ลดได้ถึง15เมื่อทานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแล้วก็เพิ่มเซโรโทนินอย่างที่มีความสุขอย่างมากนะฮะได้จาก19เพิ่มไปถึง44นะครับแล้วก็พวกแลคตินโตเตอร์คอเลสเตอรอลก็ลดลงนะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเพราะอันนี้บวกนะอันนี้ลบนะได้ลดลงไปเยอะมากคอเลสเตอรอลอันนี้ตัวสำคัญที่ทำให้เราอ้วนโอเคนะฮะภาพรวมทั้งหมดก็ไตรกลีเซอไรด์ก็ลดทุกอย่างดีหมด Product is very safe. I think we said that a bunch of times, but we conduct many tests to make sure that it's safe. ข้อนี้สำคัญนะฮะคุณเจเขาบอกว่าพูดหลายครั้งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปลอดภัยอย่างยิ่งเพราะจากการเทสแล้วเทสอีกนะฮะนี่ก็ผ่านขั้นตอนก็เซฟที่สุดนะครับ And the product is covered by $5 million U.S. money, $5 million of liability insurance. So what that means is that the company stands behind the product. อันนี้ก็คือเป็น certificate show ว่าผลิตภัณฑ์ของเราที่เรานำเสนอออกมาขายเนี่ยเราแบ็กอัพนะฮะถ้าเกิดมีปัญหาเป็นเงิน150เป็นเงินบาทนะฮะ150 ล้านบาทหมายความว่าถ้าท่านทานค่าของเราแล้วเกิดมีปัญหาบริษัทรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ And that is it. If we can turn on the lights over here, that would be great. ช่วยเปิดไฟเลยฮะหน้าเวที That's good. He did it for you. That was great. So first, before we go to Q&A, a round of applause for our fantastic translator. Okay, so this is the fun part sometimes. Any questions? มีใครมีคำถามไหมครับอยากถามคุณเจ ควรทานมื้อไหนบ้างนะคะ how to intake what meal the best thing to do how often
to take this product Oh, to take the product. Well, number one, you don't want to skip a meal. Never skip a meal when you're dieting. You will actually, if you skip meals, you gain weight. เขาบอกว่าระหว่างที่ทานเนี่ยนะให้ทานมื้อทุกมื้อปกติอย่าลดมื้อใดมื้อหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะมาถึงตรงนั้นอันนี้เขาเพิ่มอันนี้ออกอันนี้ข้อสำคัญ So initially, you're going to take 3 packs per day. One before breakfast. Could be the night before. ก็คือทาน1 แพ็คนะฮะก็คือก่อน1 ชั่วโมงตอนเช้าหรือก็อาจจะเป็นตอนเย็นก่อนนอนก็ได้แล้วก็ถึงมาที่ตอนเช้าก่อน1 ชั่วโมงครับ One before lunch, one before dinner. อันนี้ง่ายๆสุดเลยนะ1 ชั่วโมงก่อนเช้า1 ชั่วโมงก่อนอาหารกลางวัน1 ชั่วโมงก่อนอาหารเย็นจบ And then once you get to the weight that you want to be at, อันนี้สำคัญนะฮะเมื่อน้ำหนักมันลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงน้ำหนักที่เราพอใจอาจจะทำยังไงต่อ you can get down to maybe 1 between lunch and dinner. Well, you can take 3. Yeah, you can after you get to the weight you want to be at. You can. At first, you may want to cut from 3 down to 2, and then down to 1. Once, like me, now that I've lost 10 kilos, I do 1 because from lunch to dinner is a long time. ก็วิธีการนะฮะเมื่อเราทานอย่างที่ว่าเนี่ย3 มื้อ1 ชั่วโมงเช้า1 ชั่วโมงกลางวัน1 ชั่วโมงนะฮะเย็นพอเราลงมาในที่น้ำหนักที่เราพอใจแล้ววิธีการใหม่ก็คือว่าเราทานระหว่างลดลงไปจาก3เหลือ2ก็คือทานระหว่างเช้ากับกลางวัน1 ช่วงแล้วกลางวันถึงเย็นระหว่างทานก็ทาน1 มื้อคือไม่ทานตามเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ลดนะฮะแล้วมันน้ำหนักดีแล้วคุณก็อาจจะลดเหลืออันเดียวครั้งเดียวก็ค่อยๆทยอยลดลงถ้าน้ำหนักเราอยู่ที่เราต้องการแล้ว But you start with 3. ก็คือเริ่มที่3ก่อนนะฮะ3 มื้อ1 ชั่วโมงก่อนนะฮะทุกๆมื้อ Next question. สมมติว่าคือสตาร์ทนี่ต้องวันละ3 มื้อเลยใช่ไหม3 times a day เลยใช่ไหม Start at the first time for a new person this product have to be 3 a day Yes, it should be 3 a day if you want to lose weight. 1 before breakfast, 1 before lunch, 1 before dinner. คือสตาร์ทแบบนั้นแล้วก็คือมันยังไม่ลงเพราะว่าแบบถ้าเราเป็นคนที่พฤติกรรมการกินเสียเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะเพราะสมมติว่าตื่นเช้ามาไม่ทานข้าวเช้าแล้วจะทานตอนเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นทานบ้างไม่ทานบ้าง อันนี้ข้อผมตอบให้ได้เลยจากที่ฟังข้อมูลมาคือคุณต้องทานคุณต้องปรับพฤติกรรมของคุณมากินให้ถูกเวลาถูกมื้อ งั้นเราต้องกินอาหารให้ครบ3 มื้อ ครับแล้วอันนี้มันจะช่วยนะฮะงั้นคุณต้องปรับวิธีการกินของคุณใหม่เช้าต้องทานกลางวันต้องทานเย็นต้องทานนะครับแล้วก็จะดีก็ตัวนี้เสริม Some people, few number, they will do, they have been successful sometimes with 2, one after breakfast and 1 before dinner. But it's best to do before breakfast, before lunch, before dinner, much more effective. เขาบอกเอาให้ชัวร์เลยนะฮะที่เห็นผลอย่างแน่นอน 99% ก็คือว่าอย่างที่บอกนะฮะก่อนมื้อเช้า1 ชั่วโมงก่อนมื้อกลางวัน1 ชั่วโมงก่อนมื้อเย็น1 ชั่วโมงจบอันนี้คือดีที่สุดคืออย่ามาทำอะไรประหลาดทาน3 เม็ดในมื้อเดียวอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวจะโห3 เม็ดมื้อเช้า3 เม็ดมื้อมาเดี๋ยวเตี้ยงนะ Okay, so you go for it. Sorry. Just in case we satisfy whatever we have in the brain already. Can we stop? Do they have any side effect or they have any Okay, I'll repeat her question and you repeat it for me. I'll repeat it, you repeat it. We'll all repeat it. Okay, so the question is, once you get to the weight you want to get to, can you stop? And what happens when you stop? The answer is, also I'll repeat the question. คำถามนะฮะก็คือว่าเมื่อเราทานตัวนี้ไปถึงจุดหนึ่งที่น้ำหนักที่เราพอใจแล้วเราเลิกกินเลย มันจะมี side effect อย่างไรบ้าง
There's two answers. Answer one, if you stop and your calories go back up because you're not eating very well, you will gain weight. All right, calories go up, you gain weight. Calories come down, you lose weight. Okay? นี่ก็มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่2 อันนะฮะก็คืออันแรกก็คือว่าพอเราไปทานปุ๊บตอนนี้คุณกลับมาทานอาหารอย่างที่คุณเคยทานมาก่อนมันก็จะกลับขึ้นมาอ้วนอีกนะครับงั้นเพราะงั้นคุณต้องพยายามทานอาหารใหม่วิธีการทานอาหารที่มีประโยชน์ So some people, so option one, you do not need to take the product when you hit your desired weight because you've trained your body and you've trained your mind to drink water and not Coke. And so therefore you do not need the product. But, okay, so you เขาบอกวิธีการง่ายๆนะฮะถ้าไม่ทานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็คือแทนที่คุณจะทานโค้กทานอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีแคลอรี่ที่สูงมากเปลี่ยนมาเป็นทานน้ำมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะพูดง่ายๆคือคุณต้องลดพฤติกรรมการทานอะไรที่เป็นของที่มีประโยชน์นะฮะที่มีแคลอรี่สูงๆคุณก็พยายามตัด But most people, what happens with most people though is they need some help. And so for myself, I take one. The hardest part of the day for me is between lunch and dinner because it's so many hours, right? And I don't want to eat, I do not want to eat let's see what do you guys have here. You probably have a Big Mac. No Big Mac, okay? No Big Mac. And so I take one so that from lunch to dinner, I don't need a Big Mac. คือตอนนี้ถ้าบางคนไม่สามารถทำอย่างนั้นได้คือยังอยากจะกินโค้กอยากกินอะไรอยู่ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเป็นตัวช่วยโดยเฉพาะที่คุณเจเนี่ยเขาทานเนี่ยเขาทานระหว่างตอนนี้น้ำหนักเขาอยู่ในที่เขาต้องการเขาจะทานระหว่างมื้อกลางวันไปถึงมื้อเย็นเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าช่วงยาวมากแล้วคนจะชอบกินสแน็คระหว่างทางเขาก็จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราควรจะทานอันนี้หมายถึงน้ำหนักประเด็นที่เราที่พอใจแล้วนะครับเพราะมื้อเช้ามาถึงมื้อเที่ยงเนี่ยเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่พอจากเที่ยงไปถึง5 โมงเย็นช่วงนี้มันร้อนนะฮะก็จะทำตรงนี้ก็จะช่วย เด็กทานได้ไหมคะ For the children small Children. Our clinical research was not done on children. โอเครีเสิร์ชเขาไม่ได้ทำกับเด็กนะทำกับผู้ใหญ่ But depends if you have someone, either your own child or a child who is a friend or whatever, son of a friend, if they are overweight, okay, like clearly overweight, and they are probably above 13, then it's fine. Under 13, I would talk to a doctor. เขาบอกว่าถ้ามีใครที่อายุอ้วนโอเวอร์เวทนะฮะอายุเกิน13สามารถทานผลิตภัณฑ์ของเราได้แต่ถ้าต่ำกว่า13คุณปรึกษาหมอนะครับไม่ควรทานถ้าอ้วนโอเวอร์เวท13ขึ้นไปทานได้เหมือนผู้ใหญ่ ผู้ป่วยเบาหวานทานได้ไหมคะ Diabetic patient can take it Diabetic patients, there is nothing to suggest that it is not safe for a diabetic patient, but diabetics should see their doctor. คือจริงๆนะฮะผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่าใครเป็นเบาหวานแล้วทานไม่ได้แต่โดยหลักแล้วเนี่ยเวลาเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราปรึกษาหมออยู่แล้วฉะนั้นเขาบอกว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนเรื่องของเราอย่าเพิ่งเอาตัวนี้เข้ามานะครับ Okay. He said it's a good question. During take our take drink alcohol. What happened? The alcohol can come down. Party.
a good time. No. I don't know. But I will tell you. Water. Beer. So Coke 140. Beer. Like 300, 350. Okay? A good, and then you have vodka, Absolute. Oh my gosh. Like 800. Lots of sugar. Very bad for you. สรุปแล้วก็ไม่ควรนะฮะ We'll go to the back and then we'll kind of work our way to the front. Sorry, people in the front. So วิธีการทานข้อที่หนึ่งวิธีการทานแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำหนักตัวของผู้ทาน เราจำเป็นต้อง111ก่อนเลยไหมหรือว่าน้ำหนักตัวมันไม่เท่ากันอายุเพศต่างกันเราจะทานยังไงต้องทานเหมือนกันไหม Okay, very good question. Just the first one, how to make this one for the first time. Have to be one a day. And he said the second question is depend on the age. So yes, when you start, you should take 111, and it really does not matter the age or the weight. It really doesn't matter. เขาบอกทานนะฮะไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับน้ำหนักเลยนะฮะ111ก่อนทุกมื้อ The only exception, ก็ยกเว้นนะ maybe, is if, let's say there is a woman trying to get ready for her wedding, to get married, and she needs to lose 2.5 kilos, maybe 6 kilos. No, not 6 kilos. No, like 3 kilos. 2 packets. เขาบอกว่าถ้ามีใครเนี่ยนะฮะที่กำลังเตรียมตัวจะแต่งงานนะฮะเข้าพิธีวิวาห์ต้องการจะลดน้ำหนักลงสัก2 กิโลครึ่งหรือ3 กิโลเนี่ยก็ให้ทานมี2 แพ็คนะฮะคือมันเป็นคล้ายๆว่ามันสามารถ adopt ได้วิธีการนะครับแต่ร่างกายแต่ละคนผมว่ามันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ข้อสำคัญที่เมื่อกี้คุณเจบอกว่าก็คือ1เรื่องการทานอาหารให้ถูกวิธีปรับให้ทุกมื้ออย่าอดมื้อใดมื้อหนึ่งก็กินอาหารที่แคลอรี่น้อยลงพวกโค้กพวกนี้ไม่ต้องดื่มนะก็จะช่วยได้อยู่นะ Okay, anyone else in that back section? มีเหลือไหมครับ Any คำถามข้างหลัง questions in the ก่อน back จะมาข้าง section? หน้า And ไป we're ข้างห going ลั to ง have we're going to start running out of time here, I think, Mr. Wong, right? So, because some of us have to eat dinner at some point. วิธีรับประทานอมหรือชงหรืออมแล้วดื่มน้ำ how to intake this is small powder ได้เลย ใส่เลยฮะกรอก No water. No aqua. Yeah, you can drink water after. ใส่ไปก่อนสักพักหนึ่งนะฮะตรงอยู่ที่ลิ้นเนี่ยมันจะแอบสอบเข้าไปเลยเพราะหลังจากนั้นทานน้ำตาม Okay, anyone else in the back? This is your last chance. Last person, we'll pick one more person in the back. Oh my God, she's dying back there. It's the friend of Miss Diet Coke over there. He said I will take this powder put on the top of tongue or under the tongue and not eat คือมันไปทั้งปากนะครับ Should คือ be โอ้ on มัน the, ตะโพอย่างนี้เขาคนไม่ได้หรอกมันซึมไปข้างล่างดีๆ it should be on the top. จริงๆแล้วมันต้องลงไปที่ข้างบนถูกไหมฮะแล้วมันก็จะไปนิดนึงแล้วมันก็จะซึมลงไปข้างล่าง Don't you guys have candy pixie sticks here? In Thailand, candy pixie sticks? He's desperate. มีลูกค้าหลายคนถามว่า Are you from the back? Are you from the back? He's stealing the show.
It's from the flavor. It's juice powder for flavor. Okay, anyone else in the back? That was it for the back. Okay, we're gonna go. Eeny, meeny, miny, mo. No, we're gonna go to this side because I'm on this side. Okay, so yes. อยากถามนิดนึงนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเจอปัญหามานะคะเป็นเคสที่ว่าคนน่ะก็ทานแล้วเราตัวบวมนะคะทานสลิมเนี่ยตัวบวมแต่ว่าเราเนี่ยด้วยความที่เราเคยทานลดน้ำหนักมาหนูก็เลยบอกว่าคุณเนี่ยทานลดน้ำหนักไอ้ตัวที่ลดน้ำหนักตัวอื่นมาเยอะหรือยังมาเยอะไหมเขาก็บอกว่าทำมาเยอะแสดงว่าเนี่ยเราถามว่าของเราเนี่ยพอเราทานของเราทำไมตัวถึงบวมขึ้นอันนี้เป็นเคสดีไหมคะใช่ค่ะใช่ลูกค้าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแต่ว่าเราก็ได้ตอบไปแล้วว่าเขาน่าจะทานผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาก่อนเขามาทานของเราประมาณ2 วันนะคะตัวบวมขึ้นใช่ใช่มันคงไม่ใช่ไซด์เอฟเฟกต์ของลดน้ำหนักเดิมที่ต้องทานมาที่เขาฉีดยาใส่สารเคมีพวกนี้ใช่ไหมคะ Okay, the question is some people take this thing that Okay, I got it. So, this is gonna be hard to explain. Okay, so we'll take a stab at this translating thing here. So, anytime you do something new, your body needs to adjust. Anytime you do something new. เขาบอกทุกครั้งนะฮะที่เราเทคผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามแต่ที่เราไม่เคยเทคมาก่อนร่างกายเนี่ยมันจะมีการตอบสนองนะครับปรับอะไรของมันนะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนั้นอันนี้ It can take 1 week for your body to adjust. You have to give it a week to adjust. อย่างน้อย1 อาทิตย์นะฮะแล้วก็เขาก็คูปรับได้เขาทุกอย่างก็หุ่นยนต์ ให้ทานต่อได้ใช่ไหมคะ When I travel, like to here, it takes time for my body to adjust to the time and even to the food. เขาบอกว่าอย่างตัวเขาเนี่ยฮะเดินทางบ่อยมากแล้วต้อง adjust เกี่ยวกับเรื่องเวลาด้วยเพราะเวลามันติดแล้วก็อาหารก็ไม่เหมือนกันด้วยหลายๆอย่างอันนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์โดยประมาณก็คือร่างกายมันจะซ่อมแซมตัวเองประมาณ And in this product, there are 4 ingredients that most people have never put in their body before. ในผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะฮะมีส่วนผสมอยู่4 ตัวหลักๆซึ่งมันไม่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่ขายในท้องตลาดมาก่อนอันนี้คือนิวมากนะครับฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับร่างกายเวลาคุณทานเข้าไปมันก็จะมีรีสปอนส์แบบนั้นแต่ขอเวลา1 อาทิตย์ So your body needs time to adjust, and after a week, your body gets used to it, and those feelings go away. เขาบอกว่าตรงนั้นก็จะลดลงนะครับให้เวลา1 อาทิตย์ Okay, anyone else on this side? This side, this side, this side, this side. No? Okay, good. Fantastic. Okay. Have you been on your, maybe playing video games the whole time? Okay. Okay, this side, oh my God, this is going to be terrible. Okay, so yes, go for it. You're on. ค่ะคือจาก1 เดือนที่พอมีคนทานมาค่ะคือช่วงอาทิตย์แรกมันจะมีการลดน้ำหนักลงไปประมาณ1 โล 2 โลอะไรเงี้ยค่ะหลังจากช่วงอาทิตย์แรกไปแล้วค่ะน้ำหนักขึ้นค่ะก็คือแบบเป็นเพราะอะไรคะ That actually
So you should. Yes. รบกวนอีกทีฮะทีที่เพชชั่นทุกคนจะได้ฟัง ค่ะ คือเหมือนกับว่าช่วงอาทิตย์แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ First week ทานแล้วก็มีการลดลงไปบ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาค่ะ อันนี้คือทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะทานของเราค่ะ โอเค First week I got it. Okay. The reason that is, especially if you're doing a little bit of exercising, what some people actually will gain a little bit of weight, particularly in the second week. And sometimes going on, sometimes a little bit. You know why? What weighs more? Muscle or fat? เขาบอกอันนี้มันมีคำถามตรงที่ว่าเนี่ยไอ้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะหรือว่าไอ้ตัวแฟตเนี่ยอันไหนมันน้ำหนักมากกว่ากันต้องดูจากตรงนั้นด้วยเพราะบางทีนะฮะตัวเราเนี่ยลดน้ำหนักลงรูปร่างเราเข้าที่แต่ไปชั่งน้ำหนักลงมากแต่มันอีกก็มวลกล้ามเนื้อหรือว่าตัวแฟตของเราอันนี้มันมีความต่างเลยเห็นคนที่ทานนะน้ำหนักเนี่ยมันไม่ลงแต่รูปร่างมันไม่ทำมันเป็นระหว่างมวลกล้ามเนื้อนะฮะกับแฟต Yeah, so because Super Citramax and 2sllim burns fat, sometimes what happens is because you're exercising, that fat that was there converts to muscle. Muscle weighs more than fat. So sometimes you will gain a little bit, but as time goes by, it starts going down. เวลาคุณไปออกกำลังกายนะฮะไอ้มวลกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงมันเพิ่มขึ้นแล้วไอ้นี่มันน้ำหนักมากกว่าแฟตมันก็ไปทำน้ำหนักให้คุณเหมือนก็รู้สึกว่าคุณน้ำหนักมากขึ้นแต่พอเอ็กซ์ไซส์ผ่านไปทานผ่านไปสักประมาณ1 อาทิตย์มันก็จะลดลงนะครับ Yeah, it also, he reminded me of one other thing. It also depends upon the time of day that you get on the scale. เขาบอกว่าอันนี้มันก็ขึ้นว่าคุณชั่งน้ำหนักตัวเองเนี่ยตอนไหนช่วงเช้าประมาณเที่ยงอะไรเงี้ย Yeah, the best time is in the morning when you first wake up. ดีที่สุดนะฮะการชั่งน้ำหนักของเราเนี่ยคือตอนตื่นเช้ามาชั่งน้ำหนักอันนี้จะได้มาที่แท้จริง And you weigh yourself the same time basically every day. If you jump on the scale in the morning, and then you have a breakfast, and then you have some water, and then in the afternoon you have some lunch and some water, especially water. By noon or by 1 o'clock, you're going to weigh more. คือเขาบอกว่าตื่นเช้ามาในชั่งน้ำหนักเป็นน้ำหนักจริงนะฮะ It's going to be variation. เพราะว่าถ้าเผื่อเราไปชั่งตอนกลางวันเนี่ยเราทานข้าวแหละชั่งตอนเย็นเราก็ทานข้าวอีกแล้วมันก็จะอย่างเงี้ยเอาน้ำหนักจริงๆคือตื่นเช้ามาชั่งก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นก็ชั่งหรืออีกสัก3 วันชั่งน้ำหนักตอนเช้าคุณจะเปลี่ยนที่ได้ว่าน้ำหนักคุณลงหรือเปล่าเฉพาะตอนเช้า Okay. Wait. There's a limit to the number of questions. No, I'm just kidding. Yeah, go ahead. I'll be nice. To slim help people to slim the body. If the people they have a very big tummy, do they help maybe and how long they take? Well, that's a good question. So if you have a big stomach Yeah. and you weigh a lot, remember 8 weeks, 5 to 6 kilos. Okay? Me, 10 kilos, 6 months. If you are overweight by 100 kilos, it will take 100 years. No, just kidding. No, the heavier you are overweight, the longer it's going to take, because this is reasonable, healthy weight loss, which means you lose 1, 2, roughly 2 kilos, 1 to 2 kilos every month.
ภัณฑ์ของเรานะฮะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แบบตัวอื่นที่ทานปุ๊บ1 อาทิตย์ลงได้10 กิโลไม่ใช่ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันจะค่อยๆ decrease ลงนะฮะนี่คือคุณอ้วนมากๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ได้นะครับอันนี้เซฟนะฮะค่อยลงไม่ใช่บอกพวกภาพแค่1 อาทิตย์ลงไปเป็น10 กิโลนั่นก็ผมก็เห็นตัวอย่างมาหลาย Okay, before I get to you, anyone else over here? You've been so patient all night. ไม่น่าจะมีคำถามครับคุณเจเพราะว่ารูปร่างดีอยู่แล้ว You know, I love this because it's funny in English and it's funny in Thai. I love it. You get 2 jokes in one. It's great. How to stop the video? How to stop that question? Okay. No, did you have a question? No, you're being fun. Okay, I love it. All right, yes. You have to listen to her question. ถ้าเราทาน1 ไปเรื่อยๆน้ำหนักจะสิ้นสุดที่ไหนที่จะหยุดไม่เคลื่อนที่ ไม่ใช่นะมีที่เรา ไม่ถ้าเราไม่หยุด Oh. To 0. You will be the size of a little ant. No. I wish. No. Okay. So there basically is. Well, just wait. Basically, everyone a normal for their height, okay, for your frame, there basically is a natural weight. All right, my natural weight is about, with my age, with my height, with my frame, right, from measure from here to here. My basic weight is about that'd be a lot, 75 kilos. เขาบอกว่าน้ำหนักนะฮะส่วนสูงอายุอะไรของเขาเนี่ยตัวเขานะฮะความสูงขนาดนี้แล้วก็บอดี้เฟรมลักษณะอย่างนี้ไม่ได้อ้วนมากข้างหน้านะครับพุงไม่ใหญ่อย่างเงี้ยก็น้ำหนักเขาจะ75 กิโล Yeah, so everyone has a natural height, right? Frame from side to side, and you're going to only lose to that natural amount, right? You're not. I will never be 30 kilos. คือเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะมันมีเฟรมความสูงแล้วก็โครงสร้างน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ที่ตามอายุด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วบางที่เราโอเวอร์เราเกินไปโอเวอร์เวทที่เราทานไปเยอะพอเวลาทานตรงนี้ลงมาเนี่ยอย่างของกรณีของคุณเจเนี่ยเขาเนี่ยควรจะอยู่ที่75เขาคงไม่ทานไปเรื่อยๆแล้วลงมาเหลือ30 กิโลคงเป็นไปไม่ได้นะครับไม่เป็นไปไม่ได้ฮะถึงตอนนั้นคุณตายก่อนนะฮะ It must have been good. Okay, so first of all, we're done. I want to thank you for your questions. I want to. This is the best part. เขาบอกว่าเงียบๆอันนี้ส่วนสำคัญที่สุดนะ The reason that I do what I do to inform people about health เขาบอกว่าทุกครั้งทุกเวทีที่เขาไปคุยให้ใครต่อใครฟังนะฮะว่าเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพที่ดีควรทำยังไง is to make a difference in other people's lives. แล้วอันนี้ก็ช่วยแนะนำคนที่โอเวอร์เวทแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องด้านสุขภาพอันนี้ก็จะทำให้คุณก็เหมือนกับช่วยเขาเพื่อนของคุณที่คุณรักให้เขากลับมามีสุขภาพที่ดี And my goal for you is that with this product, I almost grabbed the Diet Coke. No, with this product, that you can impact the lives of many people, particularly here in Thailand.
And that's my goal for you, is to make a life better, healthier for someone else. เขาบอกว่าจุดประสงค์ของเขาหลักๆนะฮะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอันนี้คือโกหลักๆของเขานะฮะ I'll catch up with you. About the history. They said, your history, you are the salesman. Oh, my history? Okay, sure. What's my history? You are the salesman. Would you mind to tell us the secret? How do you increase your sales? Oh, how do I increase my sales? Yeah. Wow. So number one, I will. Yeah. So a little bit of my history. There's a company in the U.S. called Shackley. It's sort of like Amway, Herbalife. I used to be the director of marketing for Shackley. I used to be in charge of marketing for Shackley. So I know exactly how to do this. So her question is, how do I raise my sales? ขอเคล็ดลับจากวิธีการขายของเขา โอเคก็คือเขาทำอยู่บริษัทแชคเล่นะฮะที่ US เป็นผู้อำนวยการดีเรคเตอร์ของบริษัทนั้นซึ่งเป็น MLM อันใหญ่อันดับหนึ่งของอเมริกาเช่นเดียวกัน Number one, have a very good product. Number one, have a very good product. ข้อที่หนึ่งสินค้าตัวนั้นต้องดีจริง Number two, tell a simple story. My story tonightๆโอเคก็คือพูดทุกอย่างจากความเป็นจริงพูดง่ายๆไม่ต้องเลือกมาก My story tonight was reduce your calories. And 2sllim helps you to reduce your calories. So have a good product, tell a simple story. No. Number three, ข้อสาม tell as many people as possible. บอกกล่าวให้เยอะๆคือชวนสมาชิกมาทำงานกับเราในองค์กรเราให้มากที่สุดนั่นนะครับจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้เราอย่างมหาศาลแล้วผมฝากอีกข้อหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในวงการนี้พอสมควรผมแถมอีกข้อหนึ่งพยายามเปิดตลาดต่างประเทศนะครับอย่าเปิดเฉพาะประเทศไทยAEC ก็มาแล้วนะฮะปูตลาดต่างประเทศบ้างเพราะเขามาตะลุยจากบ้านเรา So on this trip, tell the story to as many people as possible, right? So me, myself on this trip, I started in San Francisco. Then I went to, I did that wrong, Taiwan. Tell my story in Taiwan. เปิดหลายที่นะไปหลายที่ Then I went to Seoul, Korea. ไปเกาหลี And then it got warmer. I went to Jakarta. จาการ์ตาอินโดนีเซีย I wanted to go to Bali, but that didn't work. Then I went to, where did I go? Then I went to Kuala Lumpur. มาเลเซีย And then I come here. ก็เนี่ยแหละฮะคือการไปหลายๆชาติหลายๆประเทศนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Yeah, so have a good product, simple story, tell a lot of people. That's how you do it. มี3ข้อนะฮะ increase the sale นะฮะทำให้ขายดีขึ้นก็คือต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็เล่าเรื่องสั้นๆเรื่องของคุณก็ได้ประวัติที่คุณทานแล้วเป็นยังไงข้อที่3ขยายองค์กรเครือข่าย So again, thank you very much. I appreciate it. And thank you to Woody. And after this, Woody and I, we're going to be doing karaoke.